วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวสันต์พาเพลินนะครับวันนี้ก็มีเกมที่แอดมินเจอกับคู่แข่งไม่ได้ชมนะครับคู่แข่งหมากง่ายนะครับส่วนแอดมินหมากง่วมสีเขียวนะครับเรามาชมกันเลยดีกว่าครับฝีมือแอดมินก็ยังธรรมดาอยู่ครับขอชนะบ้างแพ้บ้างครับชิบแรกทิ้งเลยครับตัวนี้ตามสูตรคะแนนก็ยังไม่ถึงไหนเลยครับเสียนเยอะครับช่วงนี้ถ้าเราขึ้นไป15นั่นมีโดน3ไม่เอาเราเดินมานี่ดีกว่าครับถ้าเขาเข้ากินเราก็ตันไม่งั้นก็ปล่อยให้กินเขากิน2เลยดีกว่าครับเพื่อบีบให้ตัวล่างเข้ามาเขาเดินขึ้นมาตันแล้วก็จะเดินมา25ครับมาเปลี่ยนแผนครับมานี้ดีกว่าเพื่อเข้ากินฟรีครับแล้วก็ไปเข้าฮอตขอกินตัวนี้ก่อนแล้วกันครับตัวบนยังไงก็ได้กินครับไปไหนไม่รอดเหมือนลูกไก่อยู่ในกำมือครับตัวนั้นเนี่ยเอาจิน2เลยครับแรกแย่2ครับไม่ทันให้เห็นหน้าเขามาแบบนิ่มๆครับเกมนี้ถือว่าง่ายอยู่ครับเกมแรกเรามาชมเกมที่2กันต่อครับเราต้องเปลี่ยนแผนครับเดี๋ยวเขาจับทางเราได้บางทีชอบคิดช้าครับแต่มือเดินไปก่อนแล้วชอบเป็นบ่อยมากครับเดินไปแล้วค่อยคิดได้ว่าต้องเดินตัวโน้นดีกว่าอะไรนี้ติดกลับครับหลอกให้มาเราทำช่องไว้หลอกให้เขามาจะมาเข้าฮอตง่ายๆแต่ที่ไหนได้โดนเราจัด2โอ้โหเดินมา22นี่เข้าเตรียมแย่2อีกรอบครับพลาด2รอบครับกดยอมซะแล้วครับก็ชนะไปนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ